ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐยังคงติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับพายุโซนร้อนปลาบึกนะคะก่อนหน้านี้เราติดตามที่แหลมตะลุมพุกไปแล้วมีการอพยพประชาชนใช้คำว่าทั้งหมดเพราะว่าเป็นจุดพื้นที่เสี่ยงสำคัญนะคะนอกจากนี้ก็มีที่เกาะสมุยที่หลายอำเภอที่อยู่ติดบริเวณชายฝั่งอ่าวไทยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจและเป็นพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันคืออำเภอปะทิวในจังหวัดชุมพรย้อนกลับไปเมื่อปี 2532 จุดนี้เคยถูกพายุเกพัดถล่มความเร็วลมตอนนั้นนะคะอยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นพายุใต้ฝุ่นแรงกว่าพายุโซนร้อนที่กำลังจะเข้าไทยอีกนะคะคือมีผู้เสียชีวิต446 ศพนะคะความเสียหายสร้างความเสียหายก็ให้กับบ้านเรือนประชาชน 38,000 ครัวเรือนและช่วงเวลานี้ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงเช่นเดียวกันทางการเตรียมศูนย์อพยพไว้แล้วนะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ส่วนประชาชนในพื้นที่เตรียมเก็บข้าวของให้ความร่วมมือกับประชาชนเป็นอย่างดีนะคะติดตามสถานการณ์ล่าสุดค่ะจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะบรรยากาศในขณะนี้พื้นที่บริเวณนี้นะครับก็คือพื้นที่บริเวณชายหาดบ่อเมาอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับบรรยากาศนั้นเริ่มขมุกขมัวแล้วก็คล้ายกับเมื่อครั้งเกิดพายุเกเมื่อ30 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะผมได้มีการสอบถามชาวบ้านที่เขาประสบเหตุในขณะนั้นนะครับซึ่งชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์สถานการณ์รวมถึงสภาพอากาศนั้นคล้ายคลึงกับที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับโดยคุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณใบไม้นั่นก็คือต้นสนที่อยู่ริมหาดนั้นแทบจะไม่มีการไหวติงเลยแม้แต่น้อยนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายทางธรรมชาติที่จะบ่งบอกให้มนุษย์นั้นเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นครับส่วนบรรยากาศโดยรอบบริเวณชายหาดนะครับก็พบว่ามีการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนั้นก็ยังคงมีให้เห็นนะครับรวมไปถึงร้านอาหารริมชายหาดก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติแต่ก็มีการเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงขึ้นในที่ปลอดภัยรวมถึงนำไปเก็บไว้ที่บ้านบริเวณในตัวเมืองแล้วนะครับขณะที่บรรยากาศริมหาดในขณะนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับก็ต่างพากันมายืนดูบริเวณริมหาดนะครับแล้วก็บรรยากาศก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าขณะนี้ค่อนข้างที่จะขมุกขมัวส่วนเกาะที่เห็นไกลๆอยู่บริเวณนู้นนะครับคือเกาะไข่ซึ่งเกาะนั้นก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พายุเกเป็นจำนวนมากอีกเกาะหนึ่งนะครับแล้วก็ในขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นคลื่นทะเลนั้นค่อนข้างที่จะปกตินะครับแต่ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับพื้นที่ตรงบริเวณนี้อาจจะมีการเกิดเหตุพายุเหมือนกับทางด้านของพายุเกเมื่อ30 ปีที่แล้วนั้นหรือไม่ก็คงขึ้นอยู่กับการขึ้นของพายุที่ว่ามันจะเกิดขึ้นแรงขนาดไหนนะครับตรงจุดบริเวณดังกล่าวขณะที่การช่วยเหลือเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ในเขตอำเภอประทิวนะครับทางสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้นก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่ที่มีการจัดเตรียมรองรับชาวบ้านที่อาจจะประสบเหตุในวันพรุ่งนี้นะครับไว้ประมาณ 1,000 คนและก็มีการตุนเสบียงอาหารไว้รองรับ 3-4 วันครับเพราะเรามีประสบการณ์ตอนพายุเกเข้ามาที่ประทิวนะครับเราก็เลยคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เมื่อกรมอุตุประกาศเราก็ได้จัดตั้งศูนย์เพื่อช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยที่จะแบ่งอาคารเรียนต่างๆเนี่ยเป็นจุดพักพิงของชาวบ้านในตำบลชุมโคในอำเภอประทิวและตำบลใกล้เคียงนะครับโดยมีการประสานความช่วยเหลือจากทางจังหวัดทางอำเภอนะครับในการที่จะอพยพประชาชนที่อาจจะเสี่ยงภัยหรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มาพักพิงที่วิทยาเขตชุมพรด้านนายวิบูลย์รัตนากรวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ได้สั่งการให้6อำเภอในพื้นที่เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มด้วยนะคะนั่นคือสถานการณ์ล่าสุดแต่เป็นการเตรียมความพร้อมของประชาชนในพื้นที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะคะประชาชนเนี่ยเคยเห็นบทเรียนมาแล้วเมื่อ30 ปีที่แล้วก็เลยมีการเตรียมความพร้อมและเตรียมรับมือเป็นอย่างดีเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกนั่นก็คือการเสียชีวิตของคน400 กว่าคนจากเหตุการณ์พายุพัดขึ้นนะคะส่วนทางมหาวิทยาลัยต่างๆในพื้นที่มหาวิทยาลัยสำคัญก็คือเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารราชกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตอนนี้เตรียมศูนย์พักพิงให้ประชาชนเข้าไปพักพิงได้แล้วแต่ว่าบรรยากาศทั่วไปแถวชายฝั่งคือฝนยังไม่ตกไงก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวอยู่บ้างนะคะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอประทิวชุมพรค่ะ